หมดรัฐสภายูเครนอนุมัติผ่านร่างกฎหมายระดมพลใหม่ที่ถูกคัดค้านมานานหลายเดือนขณะประเทศเหนื่อยล้าจากสงครามมากขึ้นการลุกรานยูเครนของรัสเซียยืดเยื้อเข้าสู่ปีที่3โดยที่การสู้รบยังไม่เห็นทางสิ้นสุดและกองทัพอ่อนแอลงจากความช่วยเหลือทางทหารของสหรัฐที่ถูกขัดขวางในสภาคองเกรสและการขาดแคลนทั้งบุคลากรและกระสุนร่างกฎหมายระดมพลใหม่นี้มีการแก้ไขมากกว่า 4,000 รายการและใช้เวลาถกเถียงกันอย่างยาวนานหลังจากการเสนอครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์เนื่องจากสสไม่เห็นด้วยในเนื้อหาหลายประการแต่เมื่อเผชิญกับแรงกดดันจากเจ้าหน้าที่กองทัพทำให้รัฐสภาต้องเร่งผ่านกฎหมายดังกล่าวซึ่งรวมถึงการยกเลิกกฎที่อนุญาตให้ทหารที่ต่อสู้ในสนามรบนานกว่า36เดือนกลับบ้านได้และกฎหมายใหม่นี้ไม่ได้จำกัดระยะเวลาที่ทหารที่ถูกระดมกำลังต้องปฏิบัติหน้าที่ในช่วงสงครามรวมถึงเพิ่มบทลงโทษสำหรับผู้ที่หลบเลี่ยงการเกณฑ์ทหารและกำหนดขั้นตอนใหม่สำหรับการระดมกำลังพลทันทีที่ร่างกฎหมายนี้ผ่านได้จุดกระแสความโกรธเคืองให้กับประชาชนโดยเฉพาะทหารแนวหน้าที่หวังว่าจะได้กลับบ้านหลังทำหน้าที่มาอย่างยาวนานทั้งนี้มีรายงานว่าโอกซานา กริโกเรียวาที่ปรึกษาผู้บัญชาการกองทัพยูเครนเห็นว่ารัฐบาลควรละทิ้งแนวคิดแบบเดิมๆและหันมาใช้ความเท่าเทียมอย่างแท้จริงในกองทัพด้วยการเปิดทางให้พวกผู้หญิงเข้ารับการเกณฑ์ทหารท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีของยูเครนในการสู้รบกับรัสเซียเนื่องจากปัญหาการขาดแคลนกำลังพลแม้ตอนนี้ยูเครนยังไม่มีแผนเกณฑ์ทหารหญิงแต่แนวคิดนี้เคยถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกริโกเรียว่าบอกกับหนังสือพิมพ์ The Times ของสหราชอาณาจักรเมื่อวันพุธที่10เมษายนที่ผ่านมาว่ารัฐธรรมนูญของเราเน้นย้ำว่าเป็นหน้าที่ของชาวยูเครนทุกคนในการปกป้องมาตุภูมิดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่ผู้หญิงจะเข้ารับราชการทหารเช่นกันรัสเซียจะไม่หายไปเฉยๆดังนั้นเช่นเดียวกับอิสราเอลเราจำเป็นต้องเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งนี้และมันหมายถึงการฝึกฝนคนหนุ่มสาวทั้งชายและหญิงให้พร้อมสำหรับสงครามแนวคิดนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาอีกรอบในขณะที่บรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพยูเครนออกมายอมรับว่าพวกเขากำลังประสบปัญหาขาดแคลนบุคลากรอย่างหนักหน่วงในสมรภูมิรบในนั้นรวมถึงนายพลอเล็กซานเดอร์พาฟยุกผู้บัญชาการกองกำลังทหารราบที่เตือนในวันจันทร์ที่8เมษายนที่ผ่านมาว่าทุกคนควรมีส่วนร่วมในการระดมพลทั้งนี้ปัจจุบันมีผู้หญิงมากกว่า 45,000 คนที่ปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพยูเครนจากการเปิดเผยของกระทรวงกลาโหมเมื่อเดือนที่แล้วในขณะที่เมื่อปีที่แล้วผู้หญิงชาวยูเครนทุกคนที่มีการศึกษาด้านการแพทย์และเภสัชมีหน้าที่ต้องไปขึ้นทะเบียนกับกองทัพและเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมามีรายงานว่าทางกระทรวงกลาโหมยูเครนได้จัดซื้อชุดเครื่องแบบทหารสำหรับผู้หญิง 50,000 ชุดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ความขัดแย้งเริ่มต้นขึ้นกริโกเรียว่ากล่าวอ้างว่าเพื่อปลุกใจให้พวกเขารับเกณฑ์ทหารที่เป็นผู้หญิงเข้าร่วมกองทัพโดยสมัครใจจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงในแนวคิดแบบเดิมๆตั้งแต่อายุยังน้อยมันจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงทั้งอย่างเป็นรูปธรรมและทางจิตวิทยาเราจำเป็นต้องเตรียมการพวกผู้หญิงตั้งแต่อายุยังน้อยเพื่อปกป้องประเทศของเราแม้รัฐบาลเคียฟกล่าวอ้างว่ามีทหารยูเครนแค่ 31,000 นายเสียชีวิตในความขัดแย้งกับรัสเซียที่ลากยาวมานานกว่า2 ปีแต่ผู้บัญชาการทางทหารบางส่วนยอมรับแบบลับๆว่าจำนวนดังกล่าวนั้นเป็นไปไม่ได้และจากการประเมินของกระทรวงกลาโหมรัสเซียเมื่อเร็วๆนี้เชื่อว่าเฉพาะแค่ปีนี้ปีเดียวยูเครนสูญเสียกำลังพลไปแล้วอย่างน้อย 80,000 นายทั้งเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บเมื่อสัปดาห์ที่แล้วประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนลงนามในกฎหมายปรับลดอายุขั้นต่ำสำหรับชาวยูเครนที่จะเข้ารับการเกณฑ์ทหารจาก 27 ปีเป็น 25 ปีเพื่อเพิ่มจำนวนกำลังพลที่จะสู้รบกับกองทัพรัสเซียและยกเลิกข้อยกเว้นจากการเข้ารับราชการทหารไปหลายประเภทถ้อยแถลงที่เผยแพร่โดยรัฐสภาก่อนหน้ายกมือเห็นชอบกฎหมายนี้ในปี 2023 ระบุว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรที่พลเรือนจำนวนมากที่มีความพร้อมและความเหมาะสมสำหรับเข้ารับราชการทหารแต่ไม่ถูกเรียกเข้าสู่กองทัพมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ